Hello, welcome to thaiservice.com. Today, I want to share technique repair motor at home. If you want repair motor at home, come on, let's go. สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ Yamaha Mio 125 ตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับกับอาการปัญหาที่ว่าเรากดสตาร์ทมือเนี่ยเราได้ยินเสียงมอเตอร์สตาร์ททำงานแต่ถ้าฟังให้ชัดๆมันจะหมุนเพียงแค่มอเตอร์ครับมันไม่ได้พาเจ้าตัวเครื่องยนต์ให้หมุนตามไปด้วยคล้ายๆมันหมุนฟรีครับคล้ายๆหมุนฟรีหากว่าเพื่อนๆใช้รถรุ่นนี้อยู่และประสบปัญหาใกล้เคียงกันเนี่ยให้เรามาที่จุดนี้เลยครับจุดนี้เป็นจุดที่ถูกติดตั้ง one way start ครับหรือว่า clutch start ปัญหาที่เราพบเจอส่วนมากจะเกิดจากอุปกรณ์ชุดนี้ครับมีปัญหาเดี๋ยวเราจะถอดมาให้เพื่อนชมครับนี่ก็คือด้านในของอุปกรณ์ที่เรียกกันว่า clutch start หลังจากผ่านการใช้งานก็ผลก็เป็นแบบนี้นะครับเมื่อมันแตกมันหักมันบินในลักษณะแบบนี้มันก็เลยทำให้รถของเราเนี่ยเวลากดสตาร์ทมืแล้วมันไม่พาเครื่องยนต์วิ่งไปด้วยทีนี้มาดูหน้าตาของเจ้าตัวคัทสตาร์ทหรือ one way start ตัวที่ดีกันนะครับตัวที่ดีจะหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่เราถอดออกมาจากเครื่องยนต์เมื่อกี้นะครับหากว่าเราพบเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ก็วิธีแก้มีทางเดียวครับคือเบิกคัทสตาร์ทหรือ one way start เบิกชุดใหญ่ทั้งชุดนะครับจะดีที่สุดนะครับปัญหาที่ว่ากดสตาร์ทมือแล้วเครื่องยนต์ไม่วิ่งไปด้วยก็จะหายไปแน่นอนครับ